สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับผมสวัสดี FC ทุกคนครับผมมาพบกับเฮาอีกแล้วครับช่องคนทำครัวใช่ไหมครับหลังจากคลิปที่แล้วครับเขาลงคลิปแบ่งปันความรู้ครับแบ่งปันความรู้ในการรูดแตงหรือว่าเตรียมแตงเพื่อเป็นซูชินะครับแล้วมาคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเขาจะมาแบ่งปันความรู้ครับผมเกี่ยวกับการทำมันครับผมรูดมันคริสปี้โพเตโต้ครับนี่ครับพอแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ครับนี่ครับแล้วมื้อนี้เขาจะมาแนะนำแบ่งปันความรู้กันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเฮ็ดพร้อมกันเลยครับผมไปดูกันเลยว่าเราจะทำยังไงครับเดี๋ยวห้อยเบิ่งมันนะครับฝรั่งเขาก็จะมาปอกแล้วก็มารูดให้มันเป็นเส้นๆแล้วก็จะไปสับครับแล้วก็จะนำไปทอดเดี๋ยวมาให้ไปพร้อมๆกันครับเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยว่ามันจะมีวิธีการเฮ็ดจังไดครับมาลุยกันเลยครับผมคือเราครับสำหรับผู้ใดติดเป็นแล้วนะครับผมผู้ใดติดเป็นแล้วก็อย่าว่ากันนะครับเข้ามาแบ่งปันความรู้กันดีกว่าครับนี่ครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เป็นครับเรามาเริ่มกันเลยครับจากมันแบบนั้นครับจากโปเตโต้แบบนี้เราเริ่มมาตัดก่อนครับนี่ครับเรามาตัดแบบนี้ตัดหัวตัดท้ายเขาก็ปอกเปลือกกันครับปอกเปลือกมันออกมันก็สิแตกต่างจากแตงในนิดหน่อยเพราะว่าแตงเขาตัดแล้วเขาก็ใส่เลยแต่ว่ามันนี่ที่ต้องปอกเปลือกมันออกครับให้มันกลมนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆครับเดี๋ยวปอกให้เบิ่งไกลๆนี่ครับมันโพเตโต้ครับแล้วก็จะมาปอกด้วยพี่น้องเด้อตัดหัวหนองสิครับก็จะปอกแบบนี้สำหรับ FC ท่านไหนที่เป็นแล้วครับผมเป็นแล้วก็จะวางกันนะครับเด้อนี่ครับนี่ครับแล้วก็ปอกมาแล้วแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูเลยครับนี่ครับก็จะได้อย่างสี่ครับเดี๋ยวให้เบิ้งไกลๆครับพี่น้องนี่ครับหลังจากที่เขาปอกแล้วครับพี่น้องนี่จากเราปอกเปลือกมันออกแล้วนี่ครับจากมันฝรั่งว่าจังสิครับเอาปอกมาได้ประมาณนี้ครับต่อไปเขาก็จะเอาไปรูดให้เป็นแผ่นก่อนครับเดี๋ยวเขาสิภาพพี่น้องเขา FC เขาไปรูดน้ำกันครับไปเรียนรู้พร้อมกันครับเคล็ดลับของมันก็คืออย่าเฝ้าล่างนะครับพี่น้องนี่ปอกแล้วถึงมันสิมีดินจังหน่อยแบบนี้นี่ครับถ้ามันติดดินมาปอกแล้วเป็นดำๆจังสิก็อย่าพึ่งล่างมันนะครับเพราะว่าถ้าล่างแล้วเอามันหลุดมันจะลื่นครับมันบ่คือแตงครับมันจะให้หลุดเนี่ยครับเดี๋ยวหลุดไปแล้วมีดมันจะลวงใส่มือเนาะหลุดแบบนั้นนี่แล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องล่างอยู่ดีครับหลังจากที่เขาหลุดแล้วนี่ครับวิธีการรูดเขาก็ใส่ไม้แผ่นคือเก่าครับไม้เดี๋ยวใส่รูดแตงนะครับแต่ว่าเขาจะบอกเอาหนาซ้ำรูดแตงนะครับเอาบางกว่าสวัสดีค่ะฝ่ายไฟอยู่อ้าวนี่ครับเดี๋ยวจะรูดให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับเขากำหนดขนาดใดแล้วเขาก็เอาประมาณนี้ครับนี่ครับเราจะกำหนดขนาดใดเขาก็เอานี่ครับเดี๋ยวรูดบ้างครับเดี๋ยวไปรูดเลยนี่ครับมันเลิกไปแล้วเขาสิบอกหนาซ้ำแตงครับเขาก็หลุดไปเรื่อยๆครับนี่ครับบ่อยขาดกันเลยครับหนึ่งหัวเลยครับไม่ขาดเข้าใจประมาณนี้ครับเอาความบางประมาณนี้นะครับพี่น้องสังเกตเบิ้งมันจะเห็นนิ้วมือนะครับบางประมาณนี้นี่เนาะ เดี๋ยวเขาจะหลุดสิไปเรื่อยๆครับ
นี่ครับเรารูดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ครับพี่น้องเบิ่งนะครับนี่รูดเสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องต่อไปเราก็จะมาเรียงครับเรียงแบบนั้นครับแล้วก็จะมาทำการเรียงครับเรียงแบบนี้ครับเรียงไปเรื่อยๆครับเรียงคือแตงเนี่ยครับพี่น้องเรียงเป็นสันๆครับนี่ครับจากที่เขาหลุดมาเป็นแผ่นๆยาวๆนะครับเราก็มาเรียงเดี๋ยวเราจะเรียงให้เสร็จครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับพี่น้องนี่ครับพ่อเบิ้งครับนี่ครับหลังจากที่เราเรียงแล้วครับเรียงเป็นสั้นๆแบบนี้ครับจะซ้ำกันเหมือนเลยครับแล้วต่อไปเราก็จะมาซับครับพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวเรามาซับกันเลยครับนี่ครับเราก็จะมาซอยให้เป็นเส้นๆนี่ครับนี่เดี๋ยวเส้นดาวซอยเป็นเส้นๆครับเราก็จะซอยแบบนี้ครับพี่น้องนี่ครับหลังจากที่เราซับแล้วครับยังบ่แล้วนะครับซับไปเรื่อยซับออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้ครับเราต้องนำมาล้างน้ำก่อนเราล้างน้ำครับแช่น้ำเดี๋ยวรอให้เชฟดาวซับน้ำเหลวครับพี่น้องเราจะมาแช่น้ำลองเบิ้งครับนี่ครับนี่ครับเราจะแช่น้ำไว้ครับแช่ในน้ำเด้อนี่ครับหลังจากซับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเสร็จประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างก่อนครับเดี๋ยวเอาไปถอดครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยครับนี่ครับเราก็จะมาล้างน้ำนี่ครับนี่ครับนี่เราก็จะมาพักล้างแล้วก็ทำเสด็จน้ำจังน้อยครับเดี๋ยวนำไปถอดครับนี่ครับเดี๋ยววันนี้ให้เชฟต้นมือปีศาจเชฟต้นมือเด็กเป็นคนถอดครับเดี๋ยวรอไปติดตามชมน้ำกันครับพี่น้องครับเราก็จะตั้งมั่นไว้นี่ครับหม้อใหญ่แน่เลยเดี๋ยวทำการทอดครับก่อนใส่ไปเลยครับพี่น้องปล่อยไว้เลยครับเอาสียำบกคนมันแล้วพี่น้องทอดมาแล้วครับนี่ครับฝีมือเซฟต้นนี่ครับฝีมือเซฟต้นมากินแดงเป็นคนถอดครับโอ้พี่น้องนี่ครับจากมันจะเป็นหัวครับผมรูดแล้วซับแล้วก็นำไปถอดได้แบบนี้ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำซูชิครับผมเดี๋ยวไปเป็นส่วนผสมของซูชิของเขาครับเดี๋ยวรอติดตามชมครับว่าเราจะไปใส่เมนูยังไงครับ